โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิก็ขอแสดงความยินดีดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ตั้งแต่ตลอดตอนเช้าแล้วก็ที่มีการแสดงความเคารพต่อหลวงพ่อสเมโทในครบ7 รอบของท่าน84 ปีก็เป็นท่านเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งชาวไทยทั้งชาวฝรั่งในท่านก็เป็นผู้ที่ได้ทำแบบอย่างเอาไว้ได้ดีก็ได้มารวมกันคืนนี้เพื่อทำพิธีเวียนเทียนและก็เวียนเทียนอาสาฬหบูชาก็เป็นการเข้าฤดูฝนเข้าพรรษาพรุ่งนี้เลยก็โดนฝนกันอยู่อันนี้ที่วัดอภัยคีรีถ้าเราเวียนเทียนคือเราเวียนเทียนมาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชามาฆบูชาหน้าหนาวโดนฝนแทบทุกปีเพราะในช่วงหน้าหนาวเป็นเวลาฝนตกวิสาขบูชามักจะโดนฝนเช่นเดียวกันไม่โดนฝนไม่ได้เวียนเทียนข้างนอกที่คือมีที่ข้างบนที่เราชอบทำเพราะว่ายังชื้นอากาศยังชื้นยุ่งชุมแล้วก็แต่อาสาฬหบูชาแห้งทุกปีตามฤดูกาลฝนไม่ตกสักเม็ดหนึ่งไม่ต้องห่วงอะไรเรื่องอาสาฬหบูชาได้เวียนเทียนกันที่อเมริกาแบบสบายๆนี่มาเมืองไทยมันก็หน้าฝนเลยโดนฝนกันจริงๆแต่มันก็ตามฤดูกาลต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ความเป็นธรรมดาในแง่นั้นก็เป็นสาระที่พระพุทธเจ้าได้สอนในธรรมจักรปวัตนสูตรอะไรเป็นธรรมดาอย่างที่อัญญาคนดัญญาได้เห็นยังคินจิสมุทัยธรรมังสัมปันธังนิโรธธรรมังสิ่งใดที่
ที่ได้มีความเกิดเป็นธรรมดาก็ต้องมีความดับเป็นธรรมดาเพราะมันก็ธรรมดาเลยเราดูความเป็นธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสังขารที่มีส่วนประกอบจะเป็นร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีโลกภายนอกก็ดีโลกภายในก็ดีของละเอียดก็ดีของหยาบก็ดีของที่ปรารถนาก็ดีไม่ปรารถนาก็ดีสิ่งที่ชอบใจก็ดีไม่ชอบใจก็ดีก็ยอมมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดามีความเกิดขึ้นก็ต้องยอมมีการดับได้นั่นก็เป็นธรรมดาในเมื่อเราดูความเป็นธรรมดาเราจะไปตกใจโอ้มาเวียนเทียนวัดรัตนวันเราก็ฝนตกหน้าตกใจนั้นก็ลองดูไม่เป็นอย่างนั้นดูธรรมดามันไม่น่าตกใจไม่น่าเสียใจไม่น่าหวั่นไหวอะไรธรรมดาในเมื่อเรามองในลักษณะธรรมดามันก็ไม่มีอะไรที่น่าหวั่นไหวน่าเกิดความรู้สึกแอบใจขึ้นมานี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าทำให้เราอยู่กับโลกอยู่กับตัวเองในลักษณะทุกอย่างก็ธรรมดาไม่มีอะไรที่น่าทำให้เสียใจไม่มีอะไรที่น่าทำให้เศร้าหมองก็ธรรมดาแต่โลกเราหรือคนมนุษย์เราส่วนมากก็ยังไม่เป็นอย่างนั้นแต่จำเป็นต้องอาศัยการฝึกกันหัดแต่นี่ต้องมีโครงสร้างในการฝึกกันหัดโครงสร้างก็อยู่ที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนเอาไว้ในธรรมจักรปวัตตนสูตรที่ท่านสอนในอาสาฬหปูชาอริยสัจสี่ก็ดูที่ความทุกข์มีอยู่เนี่ยว่าความทุกข์ธรรมดาความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ในที่สุดความตายก็เป็นทุกข์แต่มันก็เป็นธรรมดาความเกิดเป็นธรรมดาความแก่เป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดาเราก็ต้องเตรียมจิตใจไว้เราต้องเข้าใจมันคือเมื่อวานอาตมามาถึงรัตนวันเพื่อกราบหลวงพ่อสมเด็จโตก็เพื่อมาเยี่ยมแล้วเมื่อวานก็เป็นวันเกิดของอาตมาแล้วหลวงพ่อสมเด็จโตเราไปกราบท่านแล้วท่านถวายของขวัญวันเกิดเป็นของขวัญวันเกิดที่อาตมารู้สึกซาบซึ้งเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปแกะสลักโดยไม้ก็ไม่มีก็ประมาณยาวสักประมาณฟุตหนึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ว่าอยู่ในท่าปรินิพพานก็คือได้เป็นการเราตีความเอาเองนะหลวงพ่อสมเด็จเขาอยากให้เราพิจารณาความตายเพราะว่านี่แหละอายุมากขึ้นนะไม่ใช่ว่าได้อายุน้อยลง
มีแต่อายุมากขึ้นนะแก่มากขึ้นแก่มากขึ้นแล้วมีท่าเดียวเท่านั้นนะมันก็จะตายเท่านั้นแหละแล้วเราดูน่าหวั่นไหวไหมถ้ามีธรรมะไม่น่าหวั่นไหวเป็นทุกข์ไหมถ้ามีธรรมะไม่เป็นทุกข์ธรรมดาแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจทำยังไงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกหวั่นไหวไม่ให้เกิดความรู้สึกเศร้าหมองจิตใจจะได้เบิกบานแจ่มใสตลอดก็ต้องดูในลักษณะธรรมดาหรืออย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านใช้สำนวนเป็นเช่นนั้นเองมันเช่นนั้นเองหรืออย่างหลวงพ่อชาเวลาท่านสอนแค่นั้นแค่ถ้าเกิดมันก็แค่นั้นแก่มันก็แค่นั้นตายมันก็แค่นั้นมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยคำศัพท์เหล่านี้แล้วเป็นคำศัพท์ที่มียังไม่มีความหมายที่ลึกซึ้งถ้าเราน้อมเข้ามาสู่จิตใจของเราจริงๆน้อมเข้ามาโอปนัยของที่พระพุทธเจ้าว่าลักษณะของธรรมะของท่านต้องน้อมเข้ามาถ้าน้อมเข้ามาจิตใจของเราก็สามารถที่จะใช้คำศัพท์เหล่านี้นะธรรมดาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสก็มาแค่นั้นนะหรือยังเบิกบานปลอดโปร่งหรือเป็นเช่นนั้นเองโดยความรู้สึกมั่นคงไม่หวั่นไหวเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้อยู่มันก็อยู่ต่อหน้าเราแต่จำเป็นต้องน้อมเข้ามาสู่จิตใจเราไปเป็นอาศัยการฝึกการหัดเลยอริยสัจสี่เป็นโครงสร้างที่ช่วยให้เราน้อมเข้ามาฝึกหัดให้เกิดความเข้าใจเกิดความแจ่มใสในหลักของความเป็นจริงแต่ว่าเพราะว่ามีเรียกว่าทุกมีแต่ว่ามีเหตุของทุกมีเราต้องดูที่ในคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ฝากไว้ในธรรมจักรกับวัฒนสูตรก็เป็นคำสอนถ้าหากว่าเราพิจารณาเราเอามาใช้เราก็เรียกว่าใช้ตลอดชีวิตนะไม่ขาดทุนไม่เสียดายอะไรได้จะได้เกิดความเข้าใจและได้เพราะว่าคือมีความทุกข์ก็เป็นอริยสัจแต่ว่ามีหน้าที่ที่จะต้องทำต่ออริยสัจที่ซึ่งเราก็ได้สวดกันคืนนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำต่ออริยสัจคือเช่นอริยสัจคือทุกข์คือมีปริญญาตปาติคือเราต้องกำหนดรู้ในทุกข์แล้วก็ในเหตุให้เกิดทุกข์เราต้องพาหาตบาติเราก็ต้องกำจัดเสียหรือทำให้ดับเสีย
เราต้องทำให้จัดการกับเหตุให้เกิดความทุกข์นั้นคือเราต้องละเสียถึงเหตุที่ของความทุกข์นั้นถึงเรามีตัณหาทั้งหลายมีความอยากทั้งหลายมีความอยากมีอยากเป็นมีความไม่อยากมีไม่อยากเป็นจิตแช่สายโดยความอยากขึ้นลงแล้วเราก็ดูจากละเสียแต่ส่วนมากเราสัญชาตญาณมนุษย์เราไม่ได้ละเหตุให้เกิดทุกข์มันพยายามละความทุกข์ให้ได้เราจะกำจัดความทุกข์เราจะทำความทุกข์นั้นไม่ให้มีแต่ตราบใดที่ยังมีเหตุมันก็ยอมเกิดขึ้นอยู่ตลอดแล้วเราก็เวียนว่ายกับสิ่งเหล่านี้แต่ว่าการดับทุกข์มีอยู่อันนี้เป็นแง่ที่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าเราจะมีความทุกข์ตลอดกาลและนานเทินมันก็ความดับมีอยู่ความสามารถที่จะดับทุกข์เป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้สามารถรู้ได้แต่เราก็ต้องทำให้แจ้งว่ามีหน้าที่ที่จะต้องทำต่อการดับทุกข์ก็ต้องทำให้แจ้งทำให้แจ้งได้ยังไงมันก็อยู่ที่การเสียสละการปล่อยความทุกข์การปล่อยเหตุให้เกิดทุกข์และการปล่อยการตะคุบอารมณ์ต่างๆเมื่อเราสามารถที่จะปล่อยสามารถเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ในอริยสัจนั้นมันก็คือเบื้องต้นทำให้มีคือทำให้ไม่ให้มีที่อาศัยซึ่งตัณหานั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเราทำให้มีที่อาศัยของตัณหาเพราะความพอใจของเราความไม่พอใจของเราเพราะความกลัวของเราเพราะความรู้สึกที่ว่าชอบไม่ชอบยินดีกับยินร้ายอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเหตุที่ทำให้ตัณหาความอยากได้ทั้งหลายแล้วก็มีที่อาศัยมีที่ก่อนอะไรมันก็จะปรุงอยู่ตลอดนะจะปรุงจะแต่งจะทำให้มีความรู้สึกต่อเช่นโลกก็ดีเราก็โลกมันเป็นสาระเป็นสิ่งที่เราต้องน่าพอใจหรือเป็นสิ่งที่น่าเกลียดหรือแม้แต่ตัวเราเองมันก็มองตัวเองในลักษณะที่ว่าเราพอใจบ้างมั้งเราไม่พอใจบ้างเนี่ยเรายินดีบ้างเราไม่ยินดีบ้างเนี่ยมันก็เลยขึ้นลงเพราะมีที่อาศัยซึ่งตัณหาที่อาศัยการปรุงแต่งก็ต้องอาศัยหนทางที่จะดับทุกข์คือการดับทุกข์มีอยู่แต่มันก็ต้องมีวิธีการที่จะทำให้ดับทุกข์ในอริยมรรคหนทางที่จะปฏิบัติซึ่งมันก็สรุปมันก็เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาก็เป็นการฝึกหัด
กับสิ่งที่มีอยู่เรามีกายกับใจเรามีการกระทำเรามีการพูดเรามีการคิดนึกมีความรู้สึกภายในจิตใจของเราเราก็ต้องฝึกหัดตรงนี้แหละก็เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแล้วเราก็ต้องทำให้เกิดความเข้าใจความเรียกว่าความแจ่มชัดขึ้นมาในจิตใจว่าเราเวลาเราได้คิดนึกหรือจะพูดหรือจะทำมันมีผลออกมาอย่างไรเพราะกฎแห่งกรรมมีอยู่ทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญและเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือต้องรับผลของการกระทำนั้นต่อไปกรรมมันไม่ได้เป็นสิ่งนอกตัวเราอยู่ที่การกระทำการพูดการคิดนึกเท่านี้แหละแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเราก็ต้องฝึกหัดอยู่ตรงนี้เพราะเป็นเหตุที่จะสร้างความทุกข์ได้แต่ก็เป็นเหตุที่จะสร้างความสุขสงบปลอดโปร่งแจ่มใสได้ไม่ใช่ว่าเรามีเช่นเรามีชีวิตอยู่มีกายวาจาใจแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีความทุกข์อยู่ตลอดไม่ใช่อย่างนั้นมีโอกาสที่จะทำคุณงามความดีมีโอกาสที่จะทำสิ่งที่ทำให้จิตใจปลอดโปร่งแจ่มใสปลดเปลื้องออกจากความทุกข์ได้อันนี้ก็เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนั่นเป็นธรรมดาอีกอย่างหนึ่งมันธรรมดาถ้าเราทำสิ่งที่ดีงามจิตใจเกิดความเบิกบานทำสิ่งที่ทำให้มีสติมีปัญญาขึ้นมาในจิตใจของเราแล้วก็ทำให้จิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่ทุกข์ดูอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นมันธรรมดาไม่น่าหวั่นไหวไม่น่ามีอะไรน่าตื่นเต้นก็ดีหรือน่าเศร้าหมองก็ดีนะจิตมีแต่ปลอดโปร่งสบายในความสามารถของเราเป็นพระพุทธเจ้าประกาศไว้เพื่อมนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้ในหมู่มนุษย์เรามีความสามารถอย่างหนึ่งคือเรามีผู้รู้อยู่ในจิตใจสามารถที่จะรู้บุญรู้บาปรู้ถูกรู้ผิดรู้จริงรู้เท็จรู้เรามีคือเกิดมามันพร้อมแต่บางที่เราไม่ได้ใส่ใจไว้ในนี้เป็นเหตุที่เราต้องพยายามให้เป็นผู้สนใจในการทำผู้รู้ให้เด่นขึ้นมาในจิตใจของเราปฏิบัติศีลปฏิบัติสมาธิปฏิบัติปัญญาเพื่อให้ผู้รู้ขึ้นมาในจิตใจอย่างต่อเนื่องเต็มเปี่ยมเพราะเมื่อมีผู้รู้ขึ้นมาแล้วอันนี้เราก็เรียกว่าจิตใจแจ่มใสแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคือมันเพียงแต่ความสามารถที่จะรู้ไม่ใช่ว่าเราไปหาความรู้แต่เราหาผู้รู้เพราะว่าบางทีคนหาความรู้มันก็ไม่จบไม่สิ้นแต่ผู้รู้ก็อิ่มอยู่ตลอดเรื่องนี้
เราต้องพยายามแยกออกเพราะโดยปกติเราแยกหาความรู้แยกหาข้อมูลแยกหาใครยืนยันความรู้ต่างๆเป็นว่าเป็นปรัชญาหรือเป็นทิฏฐิความเห็นแต่ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าง่ายตรงไปตรงมากลับมาที่การเป็นผู้รู้เราเหมือนกับเวลาในภาษาไทยเราแปลพุทธะแต่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นภาวะในจิตใจของเราทุกคนที่เราต้องพยายามให้ความสนใจไม่ใช่ว่าเราบอกให้พระพุทธเจ้าที่ท่านอยู่ในโลกนี้ 2,560 กว่าปีที่แล้วมันเป็นภาวะของจิตใจที่พระพุทธเจ้าชี้แนะว่าเข้าสู่ตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถที่จะหาสิ่งได้เป็นที่พึ่งเป็นสารณะและจะทำให้จิตใจและสภาพของชีวิตเราเปลี่ยนมันกับมีในสมัยพุทธกาลก็มีคือพระพุทธเจ้าท่านนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิในป่าละเมาะท่านก็นั่งอยู่สงบของท่านเบิกบานแจ่มใสของท่านก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเดินเข้าไปหาเห็นท่านก็เกิดความเลื่อมใสว่าองค์นี้ประเสริฐอะไรสักอย่างแต่ท่านไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะไปดูน่าอัศจรรย์องค์นี้แล้วมีอะไรพิเศษเขาไปถามว่าท่านเป็นมนุษย์ไหมพระพุทธเจ้าไม่เปล่าไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นเทวดาไหมนะไม่ใช่เทวดาเลยท่านก็ไปไล่ไปก็เป็นพรหมไหมก็เป็นสัตว์เลิศประเสริฐยังไงมันเป็นนาคไหมอะไรอย่างนี้ถามไปหลายอย่างไหนที่สุดท่านก็งงท่านเป็นอะไรในพระพุทธเจ้าให้รู้ว่าเราเป็นพุทธะคือเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานท่านบอกถึงภาวะจิตใจเลยเราทุกคนตามที่พระพุทธเจ้าสอนคือเราก็สามารถที่จะอิงอาศัยภาวะอันนี้เพราะมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของจิตที่ไม่เศร้าหมองอะไรนี้เป็นเหตุนี่หน้าที่ของเราก็ต้องพยายามให้เราถอยออกจากเครื่องเศร้าหมองให้พุทธะเด่นขึ้นมาในจิตใจให้ผู้รู้เด่นขึ้นมาในจิตใจของเราเมื่อมันเด่นเข้ามาเรื่องของความทุกข์มันก็ถอยออกเรื่องของความการดับทุกข์มันก็ปรากฏนั่นก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของผู้ปฏิบัติเลยแต่ว่าอยากให้เราทุกคนคือทุกคนที่มาวันนี้ก็มาโดยอาศัยศรัทธามีศรัทธาเป็นพื้นฐานไม่อย่างนั้นคนมาดูแล้วศรัทธาน้อยแล้วก็ดูแล้วคืนนี้นะฝนน่าจะตกไม่น่าไปเดี๋ยวเราอยู่ที่บ้านดีกว่าแต่นี่เรามีศรัทธากันทุกคนเราศรัทธาดึงมา
อาศัยศรัทธาเป็นกำลังที่จะเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรามาทำให้ต่อเนื่องเราก็จะได้ลิ้มรสของธรรมะของพระพุทธเจ้าลิ้มรสของการเห็นอริยสัจสี่ลิ้มรสของการได้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดก็ขอให้เราทุกคนได้ล่อเลี้ยงศรัทธานั้นเพื่อได้ปฏิบัติได้ใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันของเราเพราะอาตมามั่นใจว่าถ้าทำจริงมันก็ต้องรับผลจริงธรรมดาเอาฝากเอาไว้เป็นขอคิดนะคงจบเท่านี้นะแต่ไม่จบนะเพราะว่ามีเห็นโยมขอให้เอาเป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษหน่อย So for the English speakers, I've been asked to give some reflections using English, and actually these days English is much more comfortable for me to be speaking Dhamma in, as I've been living in America for over 20 years, and which wasn't always the case. I was for many years, because I lived in Thailand for a long time, I was much more comfortable speaking Dhamma in Thai. And remember the very first time I went back to Canada to visit my family, I had a variety of invitations to teach in different places, and my parents and my sister sort of followed along. Like I gave a retreat in outside of Vancouver, and my parents and my sister joined the retreat, and then went to where most of my relatives are in the middle of the country, and met some Buddhists there, and they invited me to give a Dhamma talk, a public talk. And then I was in Toronto toward the end. My brother was living there, my parents were along, and I was invited to give a Dhamma talk. And then I was invited out to a Thai family, offered meal, and they asked me to give a Dhamma talk, and then I gave a Dhamma talk in Thai. And my parents and my family had been seeing me speak in English, and after we left, I remember my mother sort of saying, "That was really interesting. You're much more comfortable speaking in Thai than you are in English," even though English was my home language, but speaking Dhamma is what I learned Dhamma in Thai. But of course now I've been living in America for so long that got much more comfortable speaking in English, and my Thai has sort of regressed or fallen by the wayside a bit. And but this evening, of course, is a very special day in Buddhist history and in Buddhist culture. The commemoration of the Buddha's first teaching, and the Dhammacakkappavattana Sutta, the rolling the wheel of Dhamma, and that rolling the wheel of Dhamma is that bringing these teachings into the world that are liberating teachings, and teachings on the Four Noble Truths, and
to a certain extent, it's easy to sometimes think in terms of, what's so special about these Four Noble Truths? But one of the things that's really special is that the Buddha is pointing to our ordinary experience. And by contemplating and investigating and practicing with the ordinary experience of our life, the ordinary experience of the fraught nature of having a body, having a mind, being in the world of birth, aging, sickness, and death, and taking something as ordinary as that, but then contemplating it and realizing within that is the opportunity or the capacity of freedom, of liberation. And that is something that is really very, very special. Because usually in most religions and most that are in the world are pointing to something outside of ourselves, pointing to some heavenly realm or some deity or some celestial being somewhere, someplace, who has some power over us and who has some sort of control over our well-being, our spiritual well-being. And the Buddha didn't point in that direction. He pointed it back to us. So within us, we have this capacity of understanding. But we need to investigate our experience more deeply. Investigate our situation. Because there is this experience of dukkha. Dukkha is translated in many different ways. Dukkha meaning suffering, meaning discontent, dissatisfaction, dis-ease, stress, and it's something that we all experience. We all experience some kind of stress, some kind of difficulty, something that is not quite right, not so smooth. That's what in the ancient Indian languages, even pre-Buddhist, the words were quite common. Because again, the Buddha is taking something that's a common experience, and it's something part of the common language in the time of the Buddha. Just that word dukkha. There's two words. Dukkha is sort of like suffering. Sukha means like happiness. And in the ancient northern Indian languages, the like tu and su. Tu is sort of not so good, bad. Suk is like good, pleasant, comfortable. So sukha means like happiness. Dukkha means unhappiness. But there's prefixes. Tu and su are with ka. Ka is the because northern Indian cultures, ancient cultures, were horse cultures, and they have carts and chariots, and the ka was where the axle of a wheel fits into the wheel. And so when something is sukha, it's when it really goes smoothly. It's comfortable, it's pleasant. Dukkha is when it doesn't fit right, it doesn't roll properly, it doesn't go along comfortably, pleasantly. It's dukkha, it's difficult, it's uncomfortable, it's unpleasant.
And so that's the experience of all of us as human beings. We all experience some difficulty, some discontent, some dis-ease. It's not so comfortable. It's like when something isn't yet, it's just not smooth. And this is this image of this, when like a wheel rolling along really comfortably, smoothly, and not being able to roll along comfortably, smoothly. I remember growing up in Canada, and one of the things that happens when it gets really cold in the wintertime, and even in cars, and it's hard for people who, so if in Thailand or Malaysia or Singapore or Indonesia, to think of your tires freezing of your car. So this is what happens in Canada. In a cold winter morning, once it gets about 30, 35 below, then the air shrinks, the tire freezes, and so the bottom of the tires are flat. And when you first start, you finally get your engine starts, because in Canada you've got heaters in the oil and in the engine to heat the engine, and then the engine starts, but then the tires are frozen. So then it goes. So it's smooth all the way around the whole tire, except at the bottom it's flat. So you go when you start going. It isn't until you get going long enough, and then the tires start to warm up, and then they start to get round again, and it goes smoothly. So that, having that bump a lot, that's dukkha. It's not smooth, it's not comfortable, but it also isn't permanent. It's like in the insight that is the insight out of dukkha, that the Buddha pointed to in this Dhamma Chakkapavatana Sutta. This yang kinchi samudaya dhammang sambandhang nirvana. Whatever is of the nature to arise, that also is of the nature to cease. So that whether it's pleasant or unpleasant, whatever has of the nature to arise, whatever is conditioned, of a conditioned nature, it will change, it will cease, it will come to an end. So it's so even whether it's pleasant or unpleasant, it will change. Whether you like it or you dislike it, it's going to change. It has the nature to arise. It has the nature to cease. It's only that which is not of the nature to rise, not of the nature to cease. That's what nibbana is. And that can be accessed. That's accessed through seeing the nature of conditioned phenomena and learning how to develop the quality of just knowing clearly. This capacity of knowing, capacity of having awareness, as when I was a young monk living with Ajahn Chah, and not knowing the language, and so you start hearing things over and over again, and it starts to become familiar. We don't know what it means, and so I kept hearing Ajahn Chah using the word satipanya. So of course it's a compound word, and they use it in the Thai language, and it means sort of
kind of wisdom, discernment, kind of a clarity, acuity of mind, that having satipanya, and that goes hearing that over and over again. You realize, oh, okay, this is Ajahn Chah has always pointed at this quality as the satipanya. One of the monks in our community has been translating that as truth discerning awareness. It's a really helpful perspective to be considering. What this lifting up of satipanya into the mind, truth discerning awareness. Because sometimes we're aware, but it's sort of aware of what we're, just our moods or our likes or dislikes, or and then sometimes we make up our own truths, what we consider as truth or what we think is truth, or it's like one of the idioms in America that's being constantly put out. I think somebody was questioning the truth of something that our current president of the United States said, and it was like it's not true, and something that this is actually false, and then there's his press secretary said, that's alternative facts. So when we live in a world of alternative facts, it gets very problematic. But the ability to, what's the purpose of truth? What's the function of truth? What truths are we trying to understand or rely on? Because oftentimes what we take to be true is what we believe in or what we're invested in. But the Buddha's perspective on truth is what leads to cessation of suffering. That's the function of truth, the purpose of truth. And so that a truth discerning awareness, an awareness that leads to cessation of dukkha, cessation of suffering, cessation of that quality of discontent and dis-ease, so that there's a stability and clarity. And this is something that's possible within the human condition. This is the whole purpose of the Buddha's teachings, and certainly the whole purpose of the Buddha's first discourse, his first teaching. And if we reflect on the story of the Buddha's life, where the Buddha's, of course, he's practices. Of course, he has this inspiration to leave the world and to take on religious training, spiritual aspiration. He's incredibly gung-ho and practices austerities and does what is considered at that time to be a source of spiritual awakening and spiritual power, but he's not satisfied with it. And he finally finds this middle way of practice that opens the heart to liberation and understanding. And his first inclination is, nobody's going to understand this. His first inclination is not to teach. His first inclination is this is
this is impossible to pass on, to convey to others. And of course, this is where the Brahma Sahampati comes and invites the Buddha. He said, there are beings with little dust in their eyes. Please teach for those beings. And that's where the Buddha makes the effort to go and track down these 5 ascetics and gives this teaching, and it is understood. And that's that first being who understands is Anya Pandanya. And he understands, he penetrates that, he has that truth discerning awareness. And that's the beginning of this whole dispensation that's been passed down to us from over getting close to 2,600 years now. So that legacy or that opportunity to access what the Buddha experienced, what the Buddha saw, what the Buddha realized, is accessible to us even in this day. And it's these 4 noble truths, it's this 8-fold path that are the key. It's like the key that opens the gate into the truth, into the deathless. So that to be able to take it to heart, to contemplate it, to practice with it, to reflect on it, and to internalize it, to bring it into that quality of open ego, to lead it inwards, draw it into the heart. So that's a reflection for this evening, and I'll leave it there.